ที่ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่นี้คือภาพการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างตึกสูง 40 ชั้นในกรุงโตเกียวแต่ตึกนี้ไม่ได้กำลังถูกระเบิดไม่ได้มีฝุ่นละอองที่พุ่งและไม่ได้มีเสียงทุบทำลายที่ดังสนั่นแต่ตึกนี้กำลังหายตัวไปอย่างเงียบๆนี่คือปฏิบัติการรื้อถอนตึกที่พิถีพิถันที่สุดเพราะญี่ปุ่นได้ทำลายตึกให้เหลือศูนย์โดยไร้ซึ่งฝุ่นละอองมลพิษพวกเขาทำมันได้อย่างไรอะไรคือเทคโนโลยีลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภารกิจรื้อถอนแห่งอนาคตนี้คำตอบนั้นอาจเปลี่ยนมุมมองการก่อสร้างของคุณไปตลอดกาลค่ะมาดูอาวุธลับชิ้นแรกกันค่ะระบบนี้มีชื่อว่า TECORIP ย่อมาจาก Taisei Ecological Reproduction System มันคือการรื้อถอนตึกแบบจากชั้นบนลงมาชั้นล่างวิศวกรจะเสริมความแข็งแรงให้กับชั้นบนสุดแล้วติดตั้งป้อมปราการหรือ cover คือส่วนที่มาครอบตึกไว้อีกชั้นหนึ่งนั่นเอง cover ตัวนี้จะหุ้มด้วยแผงกันเสียงและกันฝุ่นไว้รอบตัวอาคารโลกภายนอกจะไม่สามารถเห็นอะไรภายในเกราะหุ้มนี้ได้เลยด้านในเครนและเครื่องจักรขนาดเล็กจะทำงานตัดโครงสร้างคอนกรีตและเหล็กออกอย่างเป็นระเบียบเมื่อรื้อเสร็จ2ชั้นป้อมปราการนี้จะค่อยๆถูกลดระดับลงมาด้วยแม่แรงไฮดรอลิกที่แม่นยำสูงตึกจึงเตี้ยลงไปเองโดยที่เราไม่ทันสังเกตผลลัพธ์ที่ได้คือเสียงที่ลดลงถึง20เดซิเบลและฝุ่นละอองที่หายไปกว่า 90% นี่คือศิลปะการทำลายตึกที่ไร้ร่องรอยความล้ำไม่ได้จบเพียงแค่นี้ค่ะเพราะญี่ปุ่นไม่ทิ้งพลังงานให้สูญเปล่าแม้แต่นิดเดียวขณะที่เศษซากจากการรื้อถอนกำลังถูกลำเลียงลงสู่พื้นดินผ่านช่องแกนกลางของตึกพวกเขากำลังใช้พลังงานจนหรือ kinetic energy จากการตกลงมาของเศษวัสดุหนักเหล่านั้นไปปั่นไฟฟ้าไม่ว่าจะเศษซากของเหล็กเส้นก้อนคอนกรีตทุกก้อนจะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยพลังงานที่ได้จะถูกใช้เป็นแสงสว่างภายในไซต์งานนี่คือวิศวกรรมแบบ reverse engineering ที่แท้จริงที่เปลี่ยนจากการทำลายสิ่งปลูกสร้างให้กลายเป็นการผลิตกระแสไฟฟ้าถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆค่ะและนี่คือเทคนิคที่2ที่ท้าทายตรรกะทุกอย่างมันได้รับแรงบันดาลใจจากของเล่นญี่ปุ่นโบราณชื่อว่าดารุมะโอโตชิถ้าวิธีแรกเริ่มจากยอดตึกวิธีนี้จะเริ่มจากฐานของตึกค่ะนี่คือการรื้อถอนจากล่างขึ้นบนโดยวิศวกรจะเข้าไปติดตั้งแม่แรงไฮดรอลิกสุดแกร่งที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์แทนที่เสาโครงสร้างเดิมที่ชั้นล่างสุดจากนั้นพวกเขาจะรื้อถอนชั้นที่อยู่ติดพื้นและเมื่อเสร็จสิ้นแม่แรงก็จะค่อยๆดึงส่วนที่เหลือของตึกทั้งหลังลงมาทีละชั้นอย่างนุ่มนวลตึกสูงทั้งหลังกำลังเตี้ยลงโดยที่ฐานยังคงอยู่กับที่การรื้อถอนที่ระดับพื้นดินทำให้การจัดการฝุ่นและเสียงง่ายกว่าเดิมมากราวกับมันคือการแสดงที่มีความแม่นยำสูงคำถามคือทำไมต้องทำให้การรื้อถอนตึกซับซ้อนขนาดนี้คำตอบเดียวคือความหนาแน่นค่ะเมืองอย่างโตเกียวผู้คนต่างอาศัยอยู่กันอย่างแออัดและหนาแน่นมากการรื้อตึกแบบเดิมด้วยรถทุบหรือการระเบิดคือหายนะด้านสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตสำหรับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันญี่ปุ่นมีนโยบาย Zero Tolerance ต่อมลพิษในเขตเมืองเทคนิคการรื้อถอนตึกนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ไร้ฝุ่นแต่ยังปลอดภัยกว่าเพราะงานส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ปิดอีกทั้งยังประหยัดกว่าในระยะยาวเพราะลดต้นทุนการจัดการฝุ่นและสามารถคัดแยกวัสดุเพื่อรีไซเคิลได้เกือบ 100% นี่คือบทพิสูจน์ว่านวัตกรรมคือทางออกเดียวของการอยู่รอดในเมืองแห่งอนาคตญี่ปุ่นได้เปลี่ยนการรื้อถอนให้กลายเป็นสุดยอดศิลปะแห่งวิศวกรรมพวกเขาไม่ได้แค่ทำลายตึกแต่พวกเขากำลังสร้างนิยามใหม่ให้กับการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนคำถามสุดท้ายสำหรับคุณคิดว่าเทคโนโลยีตึกล่องหนนี้ควรถูกนำมาใช้เป็นมาตรฐานสากลในการรื้อถอนตึกสูงทั่วโลกเพื่อช่วยผู้คนจากฝุ่นละอองและมลพิษทางเสียงหรือไม่คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ